เรื่องโลเคชันในการถ่ายทำนะครับแน่นอนมันต้องเล่าบริบทของโลเคชันที่มันต้องใช่กับเรื่องมากๆอะไรเงี้ยครับเราไปเซอร์เวย์ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเราเจอบ้านที่ถูกใจมากแล้วบ้านนี้ตกลงละเราจะใช้เป็นสถานที่ถ่ายทำตอนที่เราไปเซอร์เวย์ดูบ้านกันเราก็เจอบ้านถูกใจอะเนาะดิวเรียบร้อยแล้วบ้านนี้ชอบหมดละพอจะถ่ายจริงติดผีมีประเพณีเขาหมู่บ้านที่นั่นเขานับถือผีกันทีนี้เขาก็เลยคิดว่าจะเป็นการรบกวนเหลื่อมล้ำแบบที่นู่นนี่นั่นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยพอตอนรู้ตอนแรกรู้สึกไง เอาแล้วสวยแล้วใจสลายนะใจสลายเพราะว่าบ้านนั้นโลเคชั่นก็สวยแบบใช้ได้เลยข้างหลังเป็นแบบเหวเป็นภูเขาเป็นอะไรเงี้ยแล้วก็กลัวว่าพอเราถ่ายยาวถ้าเกิดว่ามันจะต้องออกมากลางคันด้วยเหตุผลใดๆอ่ะการยกกองขึ้นมามันก็ไม่คุ้มเราก็เลยมองหาที่ใหม่ในเมื่อหาบ้านไม่ได้หรือว่าเราต้องสร้างบ้านมันขึ้นมาวะอะไรอย่างเงี้ยพอเราเลือกช้อยนี้ในการไปคุยกับโปรดิวเซอร์อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็พิจารณากับเรื่องงบประมาณว่าโอเคละมันน่าจะพอทำได้มันน่าจะคุ้มกว่าอย่างเงี้ยแผนต่อไปก็คือเราต้องไปเซอร์เวย์ที่กันเราก็เลยเลือกที่จะขึ้นไปเชียงรายอีกรอบหนึ่งเพื่อไปดูว่าถ้าเราจะสร้างบ้านครูเทียนขึ้นมาเราจะสร้างที่ไหนดีวะอะไรอย่างเงี้ยนี่พี่ออฟเป็นคนขึ้นมาเจอทำไมเลือกตรงนี้คือมาด้วยโจทย์แรกก่อนเพราะว่าเรายังไม่เห็นที่ตรงนี้มาด้วยการถามเจ้าของที่ก่อนว่าพี่ครับที่ของพี่500 ไร่ทั้งหมดเนี่ยที่ไหนสวยที่สุดพี่พาผมไปดูหน่อยพี่เขาก็เฮ้ยผมมีเนินอยู่ผมก็คิดไว้ว่าผมอยากจะสร้างบ้านบนเนินนี้แหละเอาละเรามีความหวังเฮ้ยพี่งั้นเดี๋ยวพาผมขึ้นไปดูหน่อยเมื่อก่อนทางมันจะไม่ดีขนาดนี้นะมันก็คือที่ล้างๆว่างๆใช้ปลูกหญ้าปลูกข้าวโพดปลูกอะไรกันอะแล้วมาแล้วก็มาเห็นดูทรงพระอาทิตย์ดูวิวเขาดูอะไรคือเราอยากได้บ้านที่มันอยู่บนเนินแล้วก็ดูไกลแล้วก็เห็นแลนด์สเคปที่มันมีเขามีอะไรด้วยไอ้ตรงเนี้ยก็เลยเหมาะก็เลยเป็นชัยภูมิที่เราปักหลักใช่นะที่มาเราก็สเก็ตแบบเลยเราก็เข้าใจว่ามันเล็กอยู่เว้ยตอนนั้นน่ะก็วาดกันในคอมว่าเดี๋ยวหลังมันย่อมอยู่แล้วอบอุ่นอะไรเงี้ยนี่ก็บ้านของพ่อฝันเองสวยมากเพราะว่านี่สร้างขึ้นมาใหม่เพื่อเราโดยเฉพาะถือว่าทีมงานเก่งกันมากๆเลยเยี่ยมมากครับชอบมากเลยจริงๆคือถ้าอากาศมันดีตลอดปีนะกับในช่วงแบบเวลากลางวันเนี้ยคือดีมากเลยนะถ้าสมมติว่าใครแบบชอบพักตากอากาศแบบแคมปิ้งด้วยอะไรด้วยนะคืออยู่สบายมากชิลมากเลยไม่มีอะไรให้เราต้องกังวลยกเว้นแต่ว่าตอนกลางคืนอาจจะมีตุ๊กแกหรืออะไรอย่างงี้ก็ต้องไปดูกันเอาจริงๆแล้วมันเริ่มมาจากบ้านจริงๆนอกจากบ้านโครงสร้างแบบนี้แต่ว่าบ้านจริงเขาเนี่ยเขาจะไม่มีหน้าต่างเพราะมันหนาวจะตีฝาฝ้าปิดรอบแต่บ้านคุณเทียนเนี่ยเรา ต้องไม่สามารถทำกันได้เพราะว่าเนื่องด้วยการกล้องประยุกต์อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราคุยกันว่าเราต้องดัดแปลงมันหน่อยเพื่อในแง่ความสวยงามและการถ่ายทำเนาะเราก็เลยแบบหน้าต่างซึ่งจริงไอเดียมันก็ถอดแบบมาจากบ้านทางเรือบ้านยกพื้นจริงๆวิธีการสร้างยังไงพี่ได้ยินว่ามาต้องมาคุมสร้างทุกวันอะไรอย่างเงี้ยก็คุมทุกวันก็เหมือนเดิมครับก็เป็นชาวคนที่ทำสร้างโรงเรียนก็ขึ้นไปช่วยเราสร้างบ้านก็ยังเป็นเหมือนเดิมว่าด้วยการสื่อสารด้วยอะไรเงี้ยแต่ในแง่ความแข็งแรงมันก็เทียบเท่ากับการเป็นบ้านจริงๆที่อยู่แล้วมั่นคงจริงๆเลยถูกไหมแล้ววัสดุใดๆก็ใช้แบบธรรมชาติใช้จากที่นี่พอมันเดินเนี้ยเนินเรามันสูงเราเห็นเมืองเราเห็นสี่แยกของเชียงรายเราก็ต้องเอาต้นไผ่กอไผ่ต้นกล้วยมาบังความยากในการถ่ายทำของในเชิงกล้องเรื่องนี้มีอะไรบ้างก็หลักๆก็คือเรื่องพื้น พื้นมันไม่เรียบเลยไม่มีส่วนไหนที่มันเรียบเลยทุกอย่างมันต้องลองต้องอะไรหมดเลยมันต้องค้ำเพื่อให้ได้ระดับผ่านมา10 กว่าคิวความยากของโปรดักชันนี้คืออะไรบ้างครับก็น่าจะเรื่องหลักๆแหละโลเคชั่นแหละแล้วก็ฟ้าฝนข้อดีบ้างดีกว่าข้อดีก็คือเรื่องแสงเรื่องโลเคชั่นมันช่วยให้
ให้มันไม่ต้องใช้อะไรเยอะครับแล้วมาที่นี่มันด้วยบรรยากาศด้วยอะไรด้วยมันทำให้แสงมันไม่ได้แข็งมากเลย พอมาเห็นบ้านที่ทีมอาร์ตเขาว่าเสร็จขึ้นมานี่ครั้งแรกรู้สึกไง ก็เกินกว่าที่คิดไว้ตอนแรกคุยกัน ก็เป็นแปลนนี้แหละแต่ว่าเหมือนทุกอย่างมันถูกขยายออกมาจากอันนั้นหมดเลยก็ตอบโจทย์การทำงาน มันก็ง่ายขึ้นในแง่การถ่ายทำเนี่ยเพราะว่านึกถึงว่าตอนแรกถ้าบ้านมันเหล็ก เป็นบ้านจริง มัน ที่ เล็กเท่านั้นนะ คนอยู่จริง ๆ มันตั้งกล้องตั้งอะไรจะยาก นอกจากบ้านแล้วเราก็ยังเจอว่ามีรั้ว มีสวน มี ผัก แปลง อะไร ผั อก ย่างเงี้ย มันก็แบบ สวยงาม มันก็เต็มที่ดีเลยอะแล้วก็ทิวไผ่ข้างหลังที่เห็นตรงนี้ก็เป็นไผ่ที่ ขุดมาปลู ไป ก ขุดมาปลูก เพราะว่าอยากได้แบ็กกราวด์ที่มันมีตรงนั้นมันอยู่โล่งๆมันต้องบังอะไรสักอย่างเนี้ย แล้วขนาดไผ่ที่ขุดมาปลูกที่ยังสงสัยอยู่ว่าเอามาได้ยังไง วันแรกที่มาก็คือการโปรยขี้วัวครับ เพราะอะไร วันแรกผมมาคนเดียว อ่า ทีมงานก็ยังไม่มาก็ทุ่งดอกไม้เนี่ยมันน้อยแล้วพ่อเลี้ยงที่นั่นเขาบอกว่าเราต้องใช้ปุ๋ยขี้วัว อ๋อ โดยก็เดินโปรยคนเดียวทั้งเดิน แปลว่าไอ้ที่เราเห็นว่ามันแบบขึ้นเนี่ยคือมันมาจากการที่เราใส่ ใช่ ปุ๋ย ใช่ มันให้มันกระจาย ตอนแรกมันน้อยมาก จริงๆบางคนเดินมาบอกว่าเหมือนเราเล่นเกมก็คือเกมสร้างเมือง สร้างเมืองผาบันดาวนี้ขึ้นมาจริงๆอะไรเงี้ย คือเราใช้แมคโครจกมันขึ้นมาเลย คือต้นไม้ขนาดเกือบ10 เมตรอ่ะก็ยังสร้างได้อันเนี้ยแต่ว่าตอนนี้เมียทิ้งเพราะว่า เมียจำหน้าไม่ได้แล้ว จะได้เมียใหม่เป็น จริงเหรอจริงไปแล้ว